ครับผมอดิศร ชัยบุญเรืองครับประธานหอการค้าจังหวัดแพร่นะครับวันที่ 14 พฤษภาคมนี้นะครับตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะครับก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดแพร่ผู้ประกอบการร้านค้าต่างๆผู้ทำธุรกิจต่างๆรวมถึงเยาวชนรุ่นใหม่ที่เริ่มมีสิทธิ์มีเสียงนะครับอยากให้ออกมาแสดงพลังของคุณในการเลือกตั้งนะครับมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงบัตรสีเขียวสำหรับพรรคนะครับบัตรสีม่วงสำหรับเลือกคนนะครับเลือกคนดีเลือกผู้แทนคนที่เราชอบเข้าไปเป็นตัวแทนของเราเป็นสสของจังหวัดแพร่นะครับ